ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอนาโชเฟร์นันเดสนักเตะคนท้ายๆที่ถูกมองข้ามสู่ตำนานกัปตันเรอัลมาดริดปิดฉากอำลาไปอีกหนึ่งคนครับสำหรับนาโชเฟร์นันเดสชายที่อยู่กับทีมหนึ่งมาอย่างยาวนานในยุคปัจจุบันเมื่อล่าสุดขอประกาศอำลาราชันชุดขาวไปแล้วเรียบร้อยหลังค้าแข่งอยู่ในถิ่นซานเตียโกเบอร์นาบิลเพียงแห่งเดียวมาตลอด13ปีและตอนนี้ขอกำลังรับใช้ทีมชาติสเปนลุยศึกยูโร 2024ซึ่งนี่อาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์กับทีมชาติครั้งสุดท้ายแล้วของเขาบนวัย34ปีและล่าสุดเขาย้ายไปอยู่กับทีมในซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นสโมสรน้องใหม่ในศึกซาอุดิโปรลีกโดยภาพของนาโชนั้นแทบจะไม่ปรากฏในความทรงจำของแฟนบอลมากนะครับแม้กระทั่งแฟนบอลของมาดริดเองเพราะเขาเป็นคนที่อยู่ท้ายๆแถวมาตลอดตั้งแต่สมัยในระดับเยาวชนตัวของนาโชครับเขาเกิดวันที่18มกราคม1990ในเมืองมาดริดตั้งแต่กำเนิดและเป็นแฟนบอลของราชันชุดขาวตั้งแต่จำความได้เขาเริ่มต้นอาชีพฟุตบอลตอนอายุ9ขวบกับทีมเยาวชนของสโมสรฟุตบอล AD คอมพูเทนในปี1999ก่อนจะฝึกฝนอยู่ที่นั่นเกือบ3ปีและได้ย้ายมาทำตามความฝันของตัวเองในราฟาบิก้าอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดเมื่อปี2001ซึ่งตอนนั้นครับเขาถูกตรวจพบว่าเป็นโรคเบาหวานและมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายเรื่องต่อมไรท่อและทำให้อาจจะต้องเลิกเล่นฟุตบอลหรือกีฬาอื่นๆไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งก็แน่นอนครับสำหรับเด็กอายุแค่ 11-12 ปีที่กำลังก้าวเข้าสู่ความฝันความหวังที่ยิ่งใหญ่กับการเจออะไรแบบนี้มันจะกระทบจิตใจเขาขนาดไหนหลังผ่านมาไม่กี่เดือนครับครอบครัวของนาโชจึงกลับไปคิดแก้ไขอะไรบางอย่างให้ลูกชายและเปลี่ยนใจพาเขาไปหาหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องต่อมไรท่อโดยตรงโดยคุณหมอรายนี้เป็นถึงด็อกเตอร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งครับเขาได้ทำการตรวจวินิจฉัยอาการของนาโชอย่างละเอียดและพบว่าเขารักษาได้คุณหมอลามิเลสคือฮีโร่ของผมเลยเขาวิเคราะห์และพูดสิ่งที่ตรงกันข้ามกับในหัวผมเลยนะไม่มีทางเลยที่ฟุตบอลจะจบลงแล้วสำหรับนายคำนี้มันทำให้ผมรู้สึกสดใสขึ้นมาทันทีผมบอกกับตัวเองว่าจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหลังจากนั้นเขากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นครับมากกว่าคนปกติทั่วไปถึง3เท่าใส่ใจทุกรายละเอียดเลือกกินอาหารที่หมอบอกว่ากินได้และห้ามทุกสิ่งที่หมอว่ากินไม่ได้ทั้งไม่เคยผิดนัดพร้อมจัดตารางชีวิตและรับผิดชอบมันอย่างจริงจังจนกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งและการกลับเข้าสู่ลาฟาบิก้าหรือศูนย์ฝึกเยาวชนของเรอัลมาดริดครั้งนี้มันเหมือนจะไปได้ดีครับสำหรับนาโชเพราะที่นี่ถือเป็นศูนย์ฝึกผลิตนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีมากมายและเมื่อถึงอายุช่วงเวลาหนึ่งถ้าไม่โดดเด่นจริงๆในระดับเบียดนักเตะชุดใหญ่ของทีมได้พวกเขาก็จะต้องย้ายออกไปเพื่อหาโอกาสลงเล่นแต่ทว่าในรายของนาโชเขาแตกต่างออกไปครับแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นวันเดอร์คิดแต่เขามีประโยชน์บางอย่างที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ความสารพัดประโยชน์ของเขาที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงหลังแม้จะไม่ใช่ตัวหลักแต่เขาพร้อมทำเพื่อทีมมาตั้งแต่เป็นเยาวชนและอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญมากที่สุดคือการไม่เคยปีปากบ่นเรื่องโอกาสลงเล่นเขาเป็นนักเตะประเภทตามสั่งพร้อมลงสนามไปทำหน้าที่แบบที่โค้ชต้องการทั้งมีความเป็นผู้นำครับความเป็นกัปตันโดยสายเลือดตั้งแต่สมัยลงเล่นกับชุดเยาวชนเขาเติบโตมาพร้อมกับดานนี่คาบาคาวลูคัสบาสเกตอัมโมโลโมราตาเขาเป็นกัปตันของทีมชุดนี้และเป็นมาทุกรุ่นอายุเขามีความปิดทองหลังพระมากกว่าใครในเรื่องของทัศนคตินาโชขยับตัวเองขึ้นมาเล่นในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับจนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2011 ยุคของโชเซ่มูรินโญ่โดยกุนซือเดอะสเปเชียลวันคนนี้เขาเป็นคนให้โอกาสนาโชขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่โดยเรื่องทัศนคติมูรินโญ่ชอบนักเตะสไตล์แบบนี้ครับนักเตะที่ไม่โดดเด่นแต่มีความเป็นผู้นำใจสู้คอยกระตุ้นเพื่อนไม่ยอมแพ้ซึ่งนาโชมีสกิลส่วนตัวสกิลหนึ่งที่โค้ชหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเขามีการใช้คนเป็นหรือการสั่งการเพื่อร่วมทีมในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะการเป็นกัปตันมาตั้งแต่เด็กๆของเขาทำให้นาโชมีสายตาที่กว้างไกลเขามองเกมรอบๆและมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาและด้วยเหตุผลนี้เองครับทำให้นาโชไม่เคอะเขินหรือว่าเกรงใจที่จะสั่งคนอื่นเรียกง่ายๆว่ามีความเป็นผู้บัญชาการอยู่ในตัวทั้งที่เขาไม่ได้มีความเร็วและตัวใหญ่แข็งแกร่งมากนักแต่การอ่านสถานการณ์และคอยบอกเพื่อนในจังหวะคับขันของเขานั้นมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาได้รับการยกย่องและทำได้ดีเมื่ออยู่ในสนามคุณสมบัติต่างๆที่ยอดเยี่ยมของเขาเป็นที่ถูกพูดถึงกันมากภายในสโมสรมาตลอดครับเขาเล่นได้ทั้ง2เท้าและเป็นตัวจริงให้ทีมอื่นๆได้สบายเขาเป็นคนที่มีสมาธิกับเกมตลอดเวลาไม่ว่าจะผ่านมากี่โค้ชนาโชเป็นนักเตะที่ถูกเรียกใช้งานอยู่เสมอครับซึ่งเขาเองก็รู้ตัวดีตำแหน่งของผมในทีมเลยเหรอผมมักจะเริ่มต้นด้วยการเป็นคนสุดท้ายเสมอเลยนะแต่ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นมันทำให้ผมสามารถพลิกสถานการณ์ได้บ่อยครั้งเลยล่ะผมพยายามทำตัวเองให้อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและกลายเป็นคนที่มีความสำคัญต่อทีมไม่ว่าจะในแง่ไหนก็ตามเขาพยายามรักษามาตรฐานของตัวเองให้ดีที่สุดครับเขาอยู่ในมุมเงียบๆไม่เคยงองแงไม่เคยอยากย้ายออกไปไหน
ซึ่งการตัดสินใจอยู่กับเรอัลมาดริดอย่างยาวนานแบบที่แทบจะไม่ค่อยได้ลงสนามเลยนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือค่าเหนื่อยอะไรก็ตามทั้งนั้นครับแต่เขาอยากลงเล่นให้ทีมและอยากเป็นส่วนสำคัญของราชันชุดขาวทั้งทัศนคติความภักดีมันทำให้แฟนบอลหลายคนรู้สึกว่านาโชไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรครับรวมไปถึงค่าเหนื่อยเขาได้สัปดาห์ละ130,000 ยูโรเท่านั้นซึ่งมากที่สุดแล้วตลอดสัญญาจนถึงวันสุดท้ายกับทีมและคนที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวของนาโชมากที่สุดคือคาร์โล อันเชลติครับเขากลับมารับงานที่มาดริดเป็นคำลบ2และให้สัมภาษณ์ยกย่องนาโชมาตลอดถึงความยอดเยี่ยมทั้งนอกและในสนามการแข่งขันในทีมนั้นสูงมากโดยเฉพาะตำแหน่งของเขาอย่างเซนเตอร์แบ็กแต่คุณรู้อะไรไหมเวลาที่เขาได้ลงสนามเขาทำงานของตัวเองได้ดีมากทำตามคำสั่งเสมอไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีเขาเป็นแบบนั้นมาตลอดความอดทนของนาโชมันทำให้เขามีวันนี้ได้ครับเพราะการได้ซ้อมกับนักเตะระดับโลกทุกๆวันอยู่กับความกดดันในระดับสูงจากแฟนๆมันทำให้เขายกระดับตัวเองขึ้นได้ไวนอกจากความยอดเยี่ยมในฐานะนักเตะที่ได้รับคำชมจากคนในสโมสรแล้วเขาไม่เคยสร้างเรื่องเสียหายไม่เคยมีปัญหากับใครแม้จะอยู่ในมุมเงียบๆแต่ถ้าพูดถึงในห้องแต่งตัวความเป็นผู้นำของนาโชมันแผ่ออกมาเทียบเท่าได้กับโทนี่โค้ชหรือโมดิตเลยด้วยซ้ำครับจนมาวันหนึ่งในที่สุดการปราศจากเบนเซม่าที่ตัดสินใจอำลาเรอัลมาดริดเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ที่ซาอุดิอาระเบียมันส่งผลให้ราชันชุดขาวต้องหากัปตันทีมคนใหม่ครับและจนที่สุดก็มีการยืนยันว่านาโชจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมคนใหม่ต่อจากเบนเซม่าหลังตกลงต่อสัญญาไปอีก1 ปีเมื่อปี 2023 โดยที่เขาเป็นรองกัปตันทีมมาตลอดครับและเมื่อเข้าสู่ฤดูกาล 2023-2024 เขากลายเป็นกัปตันทีมแบบเต็มตัวมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติทั้งมีอิทธิพลสร้างแรงจูงใจให้นักเตะรุ่นน้องส่วนในเรื่องของความสำเร็จเราแทบจะไม่ต้องบอกอะไรครับนาโชมีส่วนร่วมกับความสำเร็จของราชันชุดขาวมาตลอด26 ถ้วยแชมป์ตลอด13 ปีกับผลงาน364 นัด16 ประตู 10 แอสซิสต์ซึ่งจำนวนนัดที่เขามีโอกาสได้ลงเล่นมันก็อาจจะดูน้อยเกินไปจริงๆครับและถ้าย้อนกลับไปก่อนเปิดฤดูกาลหากมิลิเตาไม่ได้รับบาดเจ็บหนักเขาก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงสนามอีกตามเคยสุดท้ายแล้วนาโชก็เป็นนักเตะอีก1 คนครับที่ไม่ได้อยู่ในระดับโลกระดับท็อปแต่ด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่ปิดทองหลังพระมีความเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังความนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ของเขาและด้วยเรื่องราวทั้งหมดของนาโชคงไม่มีแฟนบอลราชันชุดขาวคนไหนไม่ยกย่องเขาเป็นตำนานและทำชื่อเขาตกหล่นไปอีกแล้วครับและนี่คือเรื่องราวของนาโช เฟร์นันเดสนักเตะคนท้ายๆที่ถูกมองข้ามสู่ตำนานกัปตันเรอัลมาดริด